กับผมนักเรียนในร้อยวชิรวิทย์สุขสวยชั้นที่3ปวอเลขที่29ครับทัศนสัญญาณผู้นำอากาศยานเฮลิคอปเตอร์การปฏิบัติมีดังต่อไปนี้ 1. ถ้าการถอนตนและการให้เข้ามา 2. ถ้าเคลื่อนที่เข้ามาทางอย่างช้าๆ 3. ถ้าเคลื่อนที่ไปทางด้านซ้าย 4. ถ้าเคลื่อนที่ไปทางด้านขวา 5. ถ้าเคลื่อนที่ถอยหลัง 6. ถ้าหมุนตัวไปทางด้านขวา 7. ถ้าหมุนตัวไปทางด้านซ้าย 8. ถ้าลอยตัวอยู่กับที่ 9. ถ้าเคลื่อนที่ลงอย่างช้าๆ 10. ถ้าวางตัว 11. ถ้าดับเครื่อง 12. ถ้าถอยหลัง